มีโรคไตบางภาวะนะคะที่พอคนไข้มาถึงโรงพยาบาลแค่ไม่นานค่ะหมอต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อให้คนไข้รับการฟอกเลือดไตนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้วสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าถึงภาวะสำคัญนะคะที่สำหรับบางคนค่ะอย่างคนไข้ไตเรื้อรังนะคะก็จะเข้าใจว่าไตมี5ระยะนะคะก็ค่อยๆชะลอการเสื่อมของไตไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะจะมีแล้วก็ถ้าเกิดเป็นระยะท้ายๆถึงค่อยมาคุยกันเรื่องฟอกเลือดไตนะคะก็จะมีเวลาเตรียมตัวมีเวลาตัดสินใจกันค่อนข้างจะนานนะคะบางคนก็นานเป็นสัปดาห์นานเป็นเดือนหรือบางทีเป็นครึ่งปีอย่างนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าจะมีบางภาวะค่ะที่พอมาถึงโรงพยาบาลแค่ไม่นานนะคะเป็นภาวะรีบด่วนเป็นภาวะฉุกเฉินที่หมอจะต้องจำเป็นจะต้องตัดสินใจให้คนไข้รีบฟอกเลือดไตค่ะโดยภาวะแรกนะคะก็คือภาวะที่คนไข้มีค่าโพแทสเซียมสูงมากๆนะคะซึ่งในกลุ่มเสี่ยงของภาวะที่หมอจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในวันนี้นะคะก็จะเป็นคนไข้ในกลุ่มคนไข้ไตเรื้อรังคนไข้เบาหวานคนไข้ความดันพวกนี้นะคะภาวะแรกก็คือโพแทสเซียมในเลือดสูงค่ะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในกรณีที่คนไข้อย่างที่หมอบอกเป็นเบาหวานความดันโรคไตอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการเกิดเรื่องของไตเฉียบพลันซ้อนทับขึ้นมานะคะก็จะทำให้คนไข้พอมีไตเฉียบพลันก็จะทำให้ค่าการทำงานของไตแย่ลงก็จะทำให้ไตไม่สามารถที่จะขับเกลือแร่โพแทสเซียมได้ทำให้มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงมากค่ะข้อต่อไปอาจจะเกิดจากการที่คนไข้เป็นไตเรื้อรังอยู่แล้วนะคะเช่นระยะท้ายๆค่ะแล้วก็หมอแนะนำให้คุมอาหารโพแทสเซียมสูงแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังคุมได้ไม่ดีพอนะคะก็จะทำให้มีค่าโพแทสเซียมสูงมากค่ะนอกจากนี้ค่ะยาที่คนไข้ทานอยู่นะคะอาจจะมีผลทำให้เกลือแร่โพแทสเซียมสูงได้นะคะอันนี้หมอเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในวิดีโอเรื่องว่า5ยาที่ทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูงได้ค่ะสำหรับบางคนท่านใดนะคะที่เจาะเลือดทีไรแล้วคุณหมอบอกว่าโพแทสเซียมสูงตลอดค่ะลองไปเช็คดูยาก็ได้นะคะว่าท่านอาจจะมียาที่ทำให้เกลือแร่โพแทสเซียมสูงอยู่แล้วถ้าท่านใดได้รับยาที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงอยู่แล้วค่ะนั่นแปลว่าท่านทานอาหารแค่ปกติเนี่ยค่ะอาจจะมีแนวโน้มของโพแทสเซียมที่จะค่อนข้างจะเกินดังนั้นการที่มาควบคุมอาหารในกลุ่มที่จำเป็นจะต้องลดอาหารโพแทสเซียมสูงลงเนี่ยจะต้องส่วนใหญ่ก็จะต้องลดลงมากกว่าคนทั่วไปนะคะแล้วก็ในกรณีที่คนไข้มาโรงพยาบาลค่ะแล้วเช็คเลือดแล้วเจอเกลือแร่โพแทสเซียมสูงค่ะก็ไม่ได้จำเป็นว่ามาเจอเกลือแร่โพแทสเซียมสูงกว่าค่าปกติของผลเลือดแล้วหมอจะต้องให้รับการฟอกเลือดทุกคนนะคะบางทีหมอก็จะประเมินดูก่อนค่ะถ้าเกิดสูงไม่มากหรือว่าหมอคิดว่ายังสามารถที่จะให้ยาได้ก่อนอันนี้หมอก็จะแนะนำใช้วิธีการให้ยาก่อนนะคะก็คือให้ยาจะมียาทางสายน้ำเกลือให้ยาทานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เช็คเกลือแร่โพแทสเซียมต่อถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเกลือแร่โพแทสเซียมค่อยๆลงอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรับการฟอกเลือดไตนะคะในกรณีที่เกลือแร่โพแทสเซียมสูงมากๆแล้วหมอคิดว่าจำเป็นจะต้องฟอกเลือดไตเลยก็อย่างเช่นว่ามีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงและไปเกิดเรื่องกับหัวใจนะคะเช่นทำให้หัวใจเต้นช้าลงมากๆหัวใจบล็อกไปเลยหรือว่ามีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะรวมทั้งมีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงร่วมกับว่าอาจจะปัสสาวะไม่ออกเลยอย่างเงี้ยค่ะโดยแนวโน้มของการที่หมอจะเคลียร์เกลือแร่โพแทสเซียมเนี่ยแทบจะไม่ได้นะคะในกลุ่มนี้หมอก็จะต้องพิจารณาการฟอกเลือดไตค่ะกลุ่มที่2ก็คือภาวะเลือดเป็นกรดนะคะโดยกลุ่มนี้ค่ะปัจจัยเสี่ยงก็จะเช่นเดิมนะคะก็คือคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังคนไข้เบาหวานคนไข้ความดันอย่างนี้นะคะแล้วก็เกิดเรื่องคล้ายๆกันก็คือเป็นไตเฉียบพลันซ้อนทับไตเรื้อรังนะคะในลักษณะเช่นนี้ที่เจอบ่อยก็คือคนไข้ที่ติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะเช่นมีปอดอักเสบอย่างรุนแรงจนคนไข้ช็อกอย่างนี้นะคะซึ่งในกรณีนี้ค่ะก็จะเกิดได้บ่อยนะคะมักจะเกิดในกรณีที่คนไข้มีภูมิคุ้มกันต่ำๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนไข้เป็นเบาหวานหรือว่าคนไข้ในกลุ่มที่ทานยากดภูมิอยู่แล้วก็มีการติดเชื้อพอติดเชื้ออย่างเงี้ยก็ลักษณะเชื้อจะค่อนข้างรุนแรงค่ะ
โดยวิธีป้องกันที่หมอจะแนะนำได้ก็อาจจะแนะนำการฉีดวัคซีนนะคะพอเป็นมีโรคประจำตัวค่ะก็จะมีวัคซีนที่ควรจะรับการฉีดนะคะซึ่งนี่หมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วเช่นกันนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะในกรณีที่มีเลือดเป็นกรดนะคะจะเช่นเดียวกันกับเกลือแร่โพแทสเซียมเหมือนกันนะคะก็คือหมอจะดูก่อนค่ะถ้าความรุนแรงของเลือดเป็นกรดไม่ได้มากนะคะหมอคิดว่าสามารถที่จะให้เป็นยากินหรือว่ายาฉีดได้แล้วคนไข้อาจจะมีการตอบสนองของยาได้ค่ะหมอจะยังไม่พิจารณาให้ฟอกเลือดณตอนนั้นนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หมอคิดว่าความรุนแรงของเลือดเป็นกรดมากพอสมควรหรือว่าหมอให้ยาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไม่มีการตอบสนองเลยหรือว่าตอบสนองไม่ค่อยดีค่ะก็จะพิจารณาให้คนไข้รับการฟอกเลือดนะคะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะน้ำเกินนะคะโดยน้ำเกินภาษาหมอก็อันนี้คือเป็นภาษาที่เราใช้พูดกันนะคะน้ำเกินก็คือเหมือนกับปริมาณสารน้ำในร่างกายเยอะกว่าปกติค่ะอันนี้ก็จะเกิดได้หลายสาเหตุนะคะเช่นคนไข้อาจจะเป็นโรคหัวใจนะคะหรือว่าคนไข้มีไตเฉียบพลันซ้อนทับไตเรื้อรังเหมือนกันอันนี้หมายถึงว่าเป็นไตเรื้อรังอยู่แล้วก็มีสาเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้มีไตเฉียบพลันก็เลยทำให้หน้าที่ไตอย่างหนึ่งก็คือการเคลียร์น้ำออกมานะคะพอเคลียร์น้ำไม่ได้ก็ปัสสาวะออกน้อยลงปัสสาวะออกน้อยลงก็ทำให้มีน้ำเกินในร่างกายโดยกลุ่มนี้นะคะถ้าเกิดยังพอจะมีโอกาสที่จะได้รับยาได้นะคะอย่างเช่นว่าคนไข้ยังพอมีปัสสาวะออกหรือว่าค่าการทำงานของไตไม่ได้สูงมากคนไข้ไม่ได้เหนื่อยมากอย่างเงี้ยค่ะหมออาจจะรอก่อนนะคะให้ยาขับปัสสาวะก่อนรอดูซิว่าอาจจะดีขึ้นได้ค่ะแต่จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งนะคะเช่นพอมาถึงแล้วปรากฏหมอฟังปอดแล้วน้ำเต็มปอดเลยเอ็กซเรย์ปอดมาก็เป็นลักษณะเช่นนั้นนะคะโดยความรุนแรงแล้วค่อนข้างจะมากการให้ยาขับปัสสาวะการรอไปเนี่ยค่ะอาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่านะคะรวมทั้งอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นโพแทสเซียมปิ่มๆจะสูงนะคะแล้วก็ค่าการทำงานของไตเริ่มสูงมากอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มนี้หมออาจจะตัดสินใจว่าไม่ได้ให้คนไข้รอที่จะให้ยาขับปัสสาวะก่อนนะคะก็จะให้รับการฟอกเลือดไปเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่รับการฟอกเลือดนะคะรอไปเรื่อยค่ะคนไข้ที่มีน้ำเกินในร่างกายนะคะก็จะเสี่ยงกับการที่มีออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วก็อาจจะทำให้แย่ขนาดว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจได้นะคะซึ่งพอใส่ท่อช่วยหายใจในลักษณะนี้ก็จะเสี่ยงกับภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาอีกนะคะอย่างเช่นมีปอดอักเสบติดเชื้ออย่างนี้เป็นต้นค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่หมอตัดสินใจว่าจะให้รับการฟอกเลือดนะคะคำถามต่อไปก็คือเราจะต้องฟอกเลือดตลอดหรือเปล่าอันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะคะคำตอบว่าจะต้องฟอกเลือดตลอดหรือเปล่าจะขึ้นกับหลายๆปัจจัยนะคะเช่นความรุนแรงของสาเหตุที่ทำให้ต้องได้รับการฟอกเลือดค่ะมากหรือเปล่านะคะค่าเปอร์เซ็นต์การทำงานค่าสถานการณ์ไตของท่านของเดิมเป็นอย่างไรนะคะอย่างนี้เป็นต้นค่ะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหมอเคยเล่าให้ฟังในวิดีโอแล้วนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้และสิ่งที่หมอคิดว่าจะได้เรียนรู้จากกรณีเช่นนี้ก็อย่างเช่นคนไข้ควรจะมีความรู้ในการดูแลตัวเองนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดท่านได้ยาที่มีแนวโน้มของเกลือแร่โพแทสเซียมสูงอยู่แล้วค่ะอันนี้ท่านจำเป็นจะต้องถามคุณหมอนะคะว่าเกลือแร่โพแทสเซียมของท่านที่ตรวจอะค่ะเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแนวโน้มของเกลือแร่โพแทสเซียมก็สูงอยู่แล้วและมีความจำเป็นที่จะต้องทานยาที่ทำให้เกลือแร่โพแทสเซียมจะมีแนวโน้มสูงเข้าไปอีกอันนี้ท่านจะต้องมาคุมเกลือแร่โพแทสเซียมคุมอาหารโพแทสเซียมดีๆนะคะไม่งั้นถ้าเกิดเรื่องมาก็ที่จริงค่าไตอาจจะไม่แย่มากแต่ว่าอาจจะต้องได้รับการฟอกเลือดก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติอะค่ะอย่างเช่นคนไข้บางคนนะคะสมมติว่ามีทานยาสเตียรอยด์อยู่นะคะเป็นเบาหวานอยู่ท่านเสี่ยงกับการติดเชื้ออยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไข้ไม่สบายแล้วรีบมารักษาค่ะบางทีอาการก็จะไม่ได้หนักนะคะกลับกันก็คือถ้าบางคนรอไปก่อนนะคะรอจนอาการหนักเลยจนการติดเชื้อรุนแรงเลยอาจจะทำให้แย่จนเกิดภาวะเลือดเป็นกรดหนักจนขนาดต้องฟอกเลือดไตอย่างนี้เป็นต้นนะคะข้อต่อไปนะคะที่บางคนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องวัคซีนค่ะเรื่องนี้หมอก็ยังคิดว่าการป้องกันก็ดีกว่าการรักษานะคะจะมีวัคซีนตัวที่จำเป็นที่แนะนำในผู้ป่วยโรคไตนะคะอันนี้หมอเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้ป่วยบางรายนะคะที่หมอแนะนำให้รับการฟอกเลือดไตค่ะสำหรับบางท่านนะคะบางทีฟอกเลือดไตแค่ไม่กี่ทีก็ดีขึ้นแล้วนะคะหมอเคยเจอสถานการณ์ที่จริงแล้วคนไข้กลุ่มหนึ่งอะค่ะที่ค่าไตไม่ได้แย่นะคะแล้วก็เกิดสถานการณ์บางอย่างจำเป็นจะต้องรับการฟอกเลือดไตนะคะเวลาคนไข้จะมาถามว่าต้องรับการฟอกเลือดตลอดหมอส่วนใหญ่หมอก็จะประเมินแล้วก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าโอกาสที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดตลอดเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะคะแต่หมอจะไม่สามารถบอกไปเลยนะคะว่าในเคสเนี้ยโดยแนวโน้มหมอก็คิดว่าอาจจะโอกาสที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดตลอดเนี่ยน้อยมากนะคะแต่หมอก็จะยืนยันให้ไม่ได้นะคะว่ามันฟอกแค่ไม่กี่ครั้งแล้วดีขึ้นเลยอันนี้หมอจะไม่สามารถบอกอย่างนั้นได้นะคะพอคนฟังตรงนี้ว่าหมอไม่ได้ให้คำแน่ใจไปเลยนะคะว่าไม่ต้องฟอกเลือดตลอดก็ตัดสินใจไม่ฟอกนะคะซึ่งการไม่ฟอกนั่นเองบางทีน่าเสียดายสำหรับบางเคสนะคะที่ฟอกไม่กี่ทีค่ะหลายๆเคสที่ฟอกไม่กี่ทีแล้วคนไข้ก็สามารถที่จะกลับไปมีชีวิตปกติได้เลยนะคะด้วยสาเหตุที่คนไข้ค่ะมีโรคประจำตัวไม่เหมือนกันนะคะโรคประจำตัวไม่เหมือนกันนะคะเช่นค่าไตเดิมก็ไม่เหมือนกันหัวใจก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สถานการณ์เช่นการติดเชื้อการที่คนไข้แย่ลงณจุดนั้นไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็การตอบสนองของยาซึ่งหมอก็ไม่มีทางรู้นะคะว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรดังนั้นสิ่งที่หมอจะแนะนำคนไข้ได้หมอก็เพียงแต่บอกว่าในความคิดเห็นของหมอคิดว่าโอกาสที่จะต้องได้รับการฟอกเลือดต่อมากน้อยขนาดไหนและสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอได้จัดทำเพลย์ลิสต์แยกแต่ละหมวดหมู่สำหรับผู้ป่วยแต่ละท่านนะคะให้ตรงตามความเหมาะสมของแต่ละท่านค่ะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ